โอ้ลาบไข่มดแดงพี่น้องสดๆเลยจ้าเบิ่งมาเด้อผู้ใดสิกินไข่มดแดงจ้าลาบไข่มดแดงนะคะข้าวเหนียวค่ะพี่น้องบ้านเจ้าเคยกินบ่วันนี้กินอาหารชั้นสูงคุยเลยพี่น้องอืมแล้วสดๆจ้ะอืม